นะครับผมอันนี้ลูกค้ามีจานอยู่แล้วนะฮะเป็นจานของนี่เลยยี่ห้อนี้ผมไม่เอ่ยชื่อนะครับผมแต่อายุการใช้งานน่าจะนานแล้วแหละติดมานานแล้วนะฮะแล้วลูกค้าต้องการเปลี่ยนมาเป็นของ KU Band ของ PSI นะครับในนี้เนี่ยมีอะไรที่ต้องเปลี่ยนบ้างนะฮะในส่วนของนี้ตัวนี้มันจริงมันก็เก่าแล้วนะต้องเปลี่ยนแล้วนะแต่ทีนี้เนี่ยน็อตไม่มีนะฮะก็ต้องใช้ของเดิมไปแต่ต้องล็อกให้แน่นก่อนนะดูกันนะสิ่งที่ต้องเปลี่ยนก็คือในงบประมาณที่ลูกค้าตั้งไว้นะฮะ1หัว LNB นะฮะ KU Band 2ขั้วนะฮะแล้วก็คอรับตัวสีดำเนี่ยนะฮะต้องเปลี่ยนใหม่และน็อตนะฮะแต่ในส่วนของหน้าจานเนี่ยไม่ต้องเปลี่ยนนะฮะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าผลการเปลี่ยนแล้วเนี่ยมันจะเป็นยังไงนะฮะโอเคเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับผมโอเคนะครับอุปกรณ์ของเราก็จะมีนะฮะหัว LNB 2ขั้วนะฮะของ Infosys นะครับผมแล้วก็ตัวคอรับของหัว LNB นั่นเองนะครับผมแล้วก็เครื่องปรับนะฮะของ PSI นะฮะโอเคแล้วก็เราตัวนี้ออกก่อนนะครับโอเคนะครับเอาออกแล้วนะฮะออกเรียบร้อยดูก่อนข้างในเดี๋ยวเรามาเปลี่ยนหัวกันนะครับนะครับตัวนี้คือคอล็อกตัวใหม่นะครับผมโอเคเข้าไปสิบเข้าไปตรงนี้ไหมไม่ใช่น็อตนะครับยืดต้องเปลี่ยนหัวสิ่งที่เปลี่ยนใหม่ก็คือตัวคอพับเนี่ยครับแล้วก็หัว LNB ตัวนี้150 บาทแล้วก็หัว600ครับผมจานใหม่อยู่ที่ 2,690 บาท 2,690 บาท 2,690 บาทใช่ครับใช่หัวมันเสียครับผมแล้วก็หัวไอตัวของเดิมมันเนี่ยตัวที่คอล็อกมันขึ้นสนิมโอเคนะฮะก็ใส่เรียบร้อยแล้วนะครับผมโอเคเราจริงๆเราล็อกหมุนน็อตตัวนี้แค่ตึงๆมือพอนะไม่ต้องแน่นมากนะแน่นมากเดี๋ยวไอตัวพลาสติกจะแตกนะฮะโอเคแต่ว่าก็ให้หยุดให้แน่นหนานะแล้วก็คลายตัวนี้ออกเพื่อใส่หัว LNB นะโอเคนี่คือหัว LNB นะสองขั้วนะ2ขั้วสามารถเชื่อมต่อกล่องจานได้2กล่องนะครับลักษณะแบบนี้กล่องเนี้ยถ้าซื้อก็อยู่ในราคา600นั่นเองนะครับผมปรับองศาให้อยู่ประมาณสัก5 โมง 4 โมงนะฮะโอเคนะครับจุดสังเกตง่ายๆเลยนะฮะให้เราเอาเห็นเส้นไหมเห็นเส้นข้างล่างไหมเส้นข้างล่างนะเป็น
ล่องๆนะให้ตรงกับตัว30 องศาประมาณ30 องศามันก็จะได้มุมนี้นะมุมนี้ลงมาประมาณ5 โมงนะโอเคนะครับเดี๋ยวเรามาปรับจานกันดีกว่าสักครู่โอเคหลังจากปรับสัญญาณได้นะเห็นไหมฮะประมาณ63 64นะครับ